แล้ววันนี้เราก็อยู่กันที่ภูผาป่าสนนะคะจะบอกว่าตอนนี้อากาศเย็นมากเลยค่ะประมาณ25-24 องศาได้หนาวๆเลยแล้วก็มีลมพัดแรงๆเดี๋ยวรอดูนะคะช่วงเย็นๆจะไปลอยน้ำกันเราจะไปพายซับกันค่ะตรงนู้นเป็นเขาเรียกเป็นเขื่อนหรือเป็นอ่างเก็บน้ำนะคะตรงนู้นเป็นอ่างเก็บน้ำนะคะแล้ววันนี้เราก็กางเต็นท์กันในวิวต้นสนรายล้อมแบบนี้เลยดีมากเลยทุกคนไม่ร้อนอากาศดีเย็นๆแล้วก็ตรงนู้นเป็นร้านกาแฟด้วยมีร้านข้าวด้วยสะดวกสบายสุดๆผัดกันสุกใครชอบแบบนี้เหมือนกันไหมอ่ะพายซับเรือก็ได้ที่นี่เขามีเรือให้เช่านะภูผาป่าสนทุกคนมาโลดเช่าเรือ200 บาทมีชูชีพให้ด้วยแล้วก็พายไปเลยคุณลุงไม่ได้บอกว่าต้องคืนตอนไหนอ่ะคุณลุงบอกว่าไปบอกแล้วเดี๋ยวไม่พายกับชูชีพลงมาให้แต่ว่าเราอ่ะเอาซับกันมาเองลองได้สิแต่ถ้าใครเอาซับมาเองต้องมีชูชีพนะคะเป็นของความปลอดภัยชิลมากเลยอ่ะที่นี่มันแค่ราชบุรีเองอ่ะขับรถจากเส้นสมุทรสาครสมุทรสงครามแล้วก็ทะลุราชบุรีแล้วก็ถึงเลยอันนี้คือน่าจะประมาณ5 โมงแล้วนะ
แบบพระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วพระอาทิตย์ตกตรงภูเขานะคะ รับเขาไปอันนี้ลุงพายเรือซิ่งมากเลยจะให้เห็นวิวตรงนู้นไปดูวิวตรงนู้นกันเฮ้ยวิวสวยสุดๆไปเลยไปฟังเสียงธรรมชาติกันทุกคนนี่แล้วอันไหนคือฟูจิอันนี้เขาบอกว่าคือฟูจิไทยแลนด์นะคะก็เหมือนอยู่เด้อแค่มันมีต้นไม้ต้นหญ้าเขียวๆลองมองมุมกว้างกันดูว้าว Amazingมาพายเรืออีกแล้วจ้าซับบอร์ดคู่ใจน้องแต้วกับซับบอร์ดคู่ใจใจติดใจ
จะเข้าไม่เข้า เร็ว จะเข้าไม่เข้า เข้าแล้วเนี่ยได้หน่อย ไม่ช่วย เข้าเองเลย เนี่ยได้หน่อย มาไม่กลับ